นี่ฮะบิวถึกเลือดมันจะไม่ค่อยลดเห็นไหมมันจะลดช้าครับคือถ้าไม่ได้บิวถึกมาแป๊บเดียวตุยนะเจอเมดนะโอเคไหวไหมไหวอยู่เราไหวยังไหวสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Slomoji Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Tree of Savior Mobile Extreme นะครับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นไกด์ให้สำหรับคนที่สนใจอยากจะเล่นอาชีพนักดาบหรือใครที่เล่นอาชีพอื่นอยู่แล้วอยากเข้ามาศึกษาเป็นข้อมูลก็ได้เช่นกันฮะสำหรับนักดาบนั้นก็เป็นอาชีพที่ข้อมูลค่อนข้างลึกแล้วก็มีแนวทางการเล่นที่หลากหลายมากๆผมยอมรับตามตรงเลยว่าการทำคลิปไกด์อาชีพนี้เป็นเรื่องที่หนักหนาสำหรับผมมากจริงๆฮะหลังจากที่ได้พยายามเก็บรวบรวมข้อมูลมาสักพักใหญ่ๆแล้วก็ได้ตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมาก็หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆเล่นเกมกันได้อย่างสนุกยิ่งขึ้นนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและให้คลิปนี้มียอดครบจนถึง100ไลค์กันหน่อยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคนที่กดไลค์ให้ด้วยนะครับ Pay to Win Top Up บริการเติมเกมออนไลน์รวดเร็วทันใจด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติในราคาสุดพิเศษตลอด24ชั่วโมงเติมเกมไวไม่ต้องรอรวดเร็วปลอดภัยภายใน1นาทีพร้อมดูแลตลอด24ชั่วโมงผ่านช่องทางไลน์และหน้าเว็บไซต์เติมได้ทั้งเกมมือถือและเกม PC เลยนะฝากกรอกโค้ด SLMO เพื่อสนับสนุนช่อง Slomoji Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาเล่นเกมเปิดบอทแล้วมือถือร้อนกลัวแบตเสื่อมไวหรือเปิดคอมทิ้งไว้ก็เจอปัญหาค่าไฟแพงวันนี้ผมขอแนะนำให้มาใช้ LD Cloud กันครับเป็นบริการเช่าจอมือถือผ่านระบบ Cloud จะช่วยให้เราเปิดบอท24ชั่วโมงได้แบบชิลๆโดยไม่ต้องเปิดหน้าจอมือถือค้างไว้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดคอมทิ้งไว้เลยนะฮะจะเปิดกี่จอกี่เกมก็ได้แบบสบายๆไหวชิลถ้าใครสนใจผมขอแนะนำเป็นแพ็กเกจ KVIP นี้เลยครับผมใช้อยู่แล้วโอเคมากๆเลยนะฮะสเปคที่เราจะได้ก็คือ CPU 6 Core RAM 8 GB และพื้นที่จัดเก็บ41 GB ราคาเฉลี่ยแล้วจ่ายวันละไม่ถึง10 บาทเท่านั้นเองนะฮะสมัครผ่าน QR Code นี้หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปจะได้สิทธิ์ทดลองใช้6ชั่วโมงในราคาเพียง $0.1 และยังรับส่วนลดสูงสุดถึง 50% ใครที่ซื้อผ่านลิงก์แนะนำนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผมบอกได้เลยครับว่านักดาบเหมาะสำหรับทุกคนทั้งคนที่ชอบเป็นสายรุกหรือว่าสายรับก็ได้ทั้งหมดเลยฮะพี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดจุดเด่นของนักดาบก็คือความบาลานซ์นั่นเองครับเล่นได้ทุกโหมดไปได้ทุกที่โหมด PVE ออโต้ผ่านได้ทุกดันการเก็บเลเวลก็สบายทำดาเมจได้เป็นวงกว้างส่วน PVP ก็สู้ชนะได้ทุกอาชีพถ้าขอไม่ได้ห่างกันแบบเวอร์วังจุดด้อยของนักดาบก็น่าจะเก่งช้ากว่าอาชีพอื่นๆนะอย่างเช่นเรื่องการออโต้ดันเจียนเนี่ยนักดาบเราออโต้ไหวก็จริงฮะแต่กว่าจะไหวก็คือต้องอัพเวลอัพสกิลแล้วก็ทำของจนสุดแพทนั้นๆเลยฮะ ซึ่งค่อนข้างจะเหนื่อยนะสำหรับสายฟรีสายงบน้อยนะแต่ถ้าสำหรับสายเติมก็ถือว่าไม่ได้เป็นปัญหามากเท่าไหร่ฮะเรื่องความโดดเด่นในแต่ละคอนเทนต์ของนักดาบก็เรียกได้ว่าเป็นม้านอกสายตาที่ไม่ได้อยู่ในอาชีพท็อปเทียร์มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับสาเหตุที่เป็นแบบนั้นก็น่าจะเพราะสกิลของนักดาบเนี่ยส่วนใหญ่จะอิงเรื่อง RNG แทบทุกสกิลเลยไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขโอกาสการรีดดาเมจจากสกิลที่ซับซ้อนหรือว่าถ้าใน PVP ก็มีหลายสกิลที่ต้องพึ่งโอกาสที่ติดสตันฮะแต่สำหรับคนที่เล่นจนถึงขั้นบรรลุวิถีแห่งดาบแล้วก็จะพูดตรงกันว่าพร้อมชนทุกอาชีพครับถึงตรงนี้ถ้าใครที่อยากเสพข้อมูลแบบเร็วๆผมได้จัดทำสรุปสกิลเมตาบิลทั้งหมดแบบหน้าเดียวจบมาไว้ให้แล้วตามนี้เลยฮะส่วนใครที่อยากดูแบบละเอียดก็รับชมกันต่อได้เลยครับเริ่มต้นด้วยพื้นฐานอาชีพย่อยของนักดาบสำหรับมือใหม่ก่อนนะครับคลาสแรกที่เราจะได้เล่นกันทุกคนเลยก็คือซอร์ดแมนเป็นคลาสที่ทำดาเมจได้ไม่แรงมากแต่ว่าเล่นง่ายสกิลโจมตีรวดเร็วไม่ซับซ้อนนะครับก็จะมีสกิลคอมโบไวๆนะฮะอย่างไฮคิกเนี่ยฮะเตะปึ๊กเสร็จแล้วก็เดลี่คอมโบนะครับแล้วปิดด้วยแบชนะฮะส่วนสกิลโจมตีอื่นก็มีทัสนะครับแล้วก็ดับเบิลสแลชนะฮะนอกจากนั้นก็จะมีสกิลโปรโวกนะฮะที่ใช้ในการยั่วยุศัตรูนะครับรวมไปถึงบัฟนะฮะอย่าง Endurance ที่เพิ่มพลังป้องกันให้เราถึง 100% เลยนะฮะแต่ว่าคลาสนี้นะฮะเราจะยังไม่ต้องจำสกิลอะไรมากนะครับเดี๋ยวพอเราเล่นถึงเลเวล10นะครับเราจะย้ายหนีอาชีพซอร์ดแมนไปเลยนะฮะพอมาถึงเลเวล10แล้วก็แนะนำให้รีบเปลี่ยนคลาสเป็นไฮแลนเดอร์อย่างไวเลยนะฮะเพราะคลาสนี้นะฮะเขาจะเน้นไปทางสกิลโจมตีที่รัวแรงตีเป็นวงกว้างแถมยังมีทิกเกอร์สกิลโจมตีต่อเนื่องด้วยอีกแล้วแพสซีฟสกิลของคลาสนี้ก็บอกได้เลยว่าของโคตรดีนะฮะมีหลายสกิลที่ใช้ยันเอ็นเกมกันเลยแพสซีฟสกิลที่สำคัญหลักๆจะเป็น3อันล่างนี้นะครับอันแรกก็คือ Swordman Mastery Claymore นะฮะนี้จะเพิ่มพลังโจมตีให้เราโดยตรงเลยนะครับโดยอิงจากค่าพลังโจมตี 95% ของโล่เรานะครับ
แล้วก็สกิลต่อมานะฮะก็คือ resist นะครับอันนี้ก็จะลด damage นะครับที่เราได้รับลงนะฮะ 10% โดยคิดจากเลือดของเราที่หายไปทุก 10% นะครับซึ่งทบได้สูงสุดก็ลดความเสียหายได้ 30% แล้วก็อีกหนึ่งสกิลนะฮะก็คือ Highland Tactic นะครับสกิลนี้นะฮะจะทำให้เราเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับทุกครั้งที่เรากำจัดศัตรูได้นะฮะ Passive สกิล3อันนี้เราอัพเต็มได้เลยครับเพราะว่าจะเอาไปใช้ต่อใน Master Class ด้วยฮะส่วนสกิลโจมตีของ Highlander ก็มาแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับมีสกิลคอมโบนะฮะอย่าง Cross Cut นะครับที่เปิดด้วยการทำดาเมจนะครับพร้อมกับลดดีเฟนส์ของศัตรูไปด้วยนะฮะแล้วก็ตามด้วยสกิลมูลิเนตนะครับเป็นการโจมตีต่อเนื่อง5ครั้งนะครับแล้วก็ปิดด้วย Vertical Slash นะครับที่จะมีทริกเกอร์นะครับโจมตีแถมไปด้วยถ้าศัตรูเป็นบอสแล้วก็ยังมีสกิลที่โคตรโกงอย่าง Highland Charge ที่ฟื้นฟู SP ให้ตัวเองแล้วพุ่งชนศัตรูเพื่อทำดาเมจพร้อมกับสตันได้ด้วยฮะส่วนสกิลโจมตีที่เหลืออีก2สกิลนี้นะครับเราจะใช้แค่ตอนเป็น Highlander เท่านั้นนะฮะก็คือแคทาสโต๊กนะครับเป็นการโจมตีแบบติดปลายนวมนะฮะมี CC สตันแล้วก็สโลแถมด้วยนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งสกิลนะครับก็คือสกายไลเนอร์นะครับใช้ได้ดีนะฮะในการเคลียร์มอนนะเพราะว่ามีมัลติฮิตครอสการ์ดนะฮะเป็นสกิลบัฟหนึ่งเดียวของ Highlander นะครับจะช่วยเพิ่มค่าเพนได้ 30% นะฮะพร้อมตั้งการโจมตีสวนกลับเมื่อบล็อกสำเร็จนะครับซึ่งสกิลนี้นะฮะจะใช้ใน Master Class ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอัพเต็มได้เลยรวมๆแล้ว Highlander จะเป็นคลาสที่เหมาะกับการเก็บเลเวลช่วงแรกมากที่สุดแล้วนะฮะซึ่งเราสามารถเล่นคลาสนี้ไปยาวๆจนถึง Master Class ได้เลยและอีกหนึ่งคลาสที่มีส่วนสำคัญมากๆในการ build สกิล Master Class ให้สมบูรณ์ก็คือ Helltester ครับภาพรวมคลาสนี้ก็จะเป็นสายถึกแท้ๆเลยนะฮะมี Passive Skill ที่เน้นไปทางป้องกันแล้วก็ลด Damage นะครับจะเห็นว่ามี Passive เยอะเพียบๆนะฮะมากนะฮะก็นะฮะให้โฟกัสแค่3สกิลแล้วกันนะฮะในส่วนของ Passive นะครับก็1ฮะคือ Guardian นะครับ Guardian จะลด Damage โดยตรง 15% เลยนะครับแถมมีบัฟ Fellow ด้วยนะฮะเพิ่ม Damage ให้ Fellow นะฮะถ้าเราบล็อกสำเร็จนะครับแล้วก็อันที่2นะฮะก็เป็นอันนี้ฮะ Auto Endurance นะครับก็ได้ไปใช้บ่อยมากๆในตอนที่เป็น Master Class นะครับง่ายๆเลยนะฮะก็ใช้บัฟ Endurance แบบออโต้นะฮะทุกๆ30วินะครับเพิ่ม Defense 100% นะฮะแล้วก็อันที่3นะครับอันสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้ฮะ Shield Mastery Shield Strike นะครับซึ่งสกิลนี้นะฮะจะเน้นหลักๆก็คือเอาไปใช้ใน PVP Arena นั่นเองนะครับก็จะช่วยนี่ฮะในวงเล็บก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ป้องกันนะครับคิดเป็น 35% ของพลังโจมตีโล่ของเราสกิลบัฟหลักของ p e l t e s t a ที่ใช้ตอนเป็น Master Class คืออันนี้เลยครับไฮการ์ดนะฮะฟื้นฟู SP 100แล้วก็เพิ่มค่าบล็อกรวมทั้งหมด 45% นะครับแล้วถ้าบล็อกสำเร็จนะฮะจะมีการเพิ่มการยั่วยุศัตรูแล้วก็ติดสตันไปด้วยส่วนสกิลโจมตีที่เด็ดๆก็มีกับเขาเหมือนกันฮะอันนี้เลยนะครับสกิลชิลล็อบนะฮะสกิลปาโลเหมือนอย่างกับตันอเมริกาเลยนะซึ่งนอกจากความแรงแล้วก็ยังมี CC นะฮะมีสตันบวกกับยั่วยุศัตรูได้ด้วยแล้วก็ยังมีอีก2สกิลโจมตีที่เป็นสกิลเอ็นเกมตอน Master Class เลยนะครับก็คืออันนี้ฮะ Dark Smash นะครับแล้วก็สกิลตั้มฮิตนะครับซึ่ง2สกิลนี้นะฮะอาจจะไม่ได้โดดเด่นเรื่องของการโจมตีนะฮะแต่ว่ามันจะมีบัฟแล้วก็มี CC ติดมาด้วยนะฮะอย่าง Dark Smash นะฮะก็จะมีเพิ่มเพนให้เรานะฮะ 30% นะครับแล้วก็มีสตันนะครับส่วนสกิลตั้มฮิตนะฮะก็จะมีบล็อกด้วยนะครับ 10% นะฮะพร้อมกับสตันคลาสต่อมาก็คือเมอร์เมลโลคลาสยอดนิยมช่วงเกมเปิดใหม่ๆเลยฮะสายนี้จะเน้นเล่นสนุกเป็นอัศวินใส่หมวกที่เรียกได้ว่าหมวกคือทุกอย่างของคลาสนี้เลยฮะให้ทั้งบัฟป้องกันวิ่งเร็วดาเมจแรงสกิลรัวๆครบจบในหมวกใบเดียวเลยครับแต่มีสกิลที่สำคัญที่เอาไปใช้ตอน Master Class จริงๆเนี่ยได้น้อยนะฮะก็เลยแนะนำให้เล่นเป็น Highlander เป็นหลักจะเซฟกว่านะครับ Passive Skill ของ Mermello ที่เราจะโฟกัสมี 2 อย่างด้วยกันนะครับก็ 1 จะเป็นของสายโจมตีนะฮะก็คืออันนี้ฮะ Enhance Shield นะครับจะทำให้เราได้บัฟเพิ่ม Crit Damage นะครับ 60% ของพลังโจมตีโล่นะฮะซึ่งอันนี้เป็นสกิล End Game สำหรับสายโจมตีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งนะฮะจะเป็นของสายป้องกันนะครับก็คืออันนี้ฮะ Line Breaker นะครับมันจะใช้คู่กันกับสกิล Shield Train นะฮะของ Mermello เองนะฮะจะทำให้เราได้รับดาเมจลดลง 20% สำหรับสกิลโจมตีที่เราจะเอาไปใช้หลักๆใน Master Class นะฮะก็จะมีสกิลนี้ฮะ Shield Train นะครับเป็นสกิลปักโลเนี่ยฮะแต่ว่ามันเป็นสกิลของบิลสายถึกนะครับก็หลักๆเอาไว้ใช้เล่น PVP นั่นแหละครับเอาไว้คอมโบคู่กันกับ Passive ที่เป็นบัฟลดความเสียหายนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งบัฟนะครับของ Mermello นะฮะที่อาจจะได้ใช้ในบางสถานการณ์ก็คือนี่ฮะ
ใส่หมวกนี่แหละครับมันก็เป็นทุกอย่างนะของเมอร์เมโลนะฮะแต่พอเป็นมาสเตอร์คลาสแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ทุกอย่างนะมันก็เป็นบัฟที่ค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งนะฮะสามารถลดความเสียหายที่ได้รับลงนะ30%แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ลดโอกาสตีซีด้วยครึ่งหนึ่งคลาสต่อไปก็คือ Doppelzoner นะฮะหรือเดี๋ยวเราเรียกสั้นๆว่า Doppel แล้วกันนะครับคลาสนี้นะฮะจะเปิดได้หลังจากที่เราเปิด Master Class มาแล้วนะครับแล้วก็จะได้ Passive Skill นี้มาเลยนะฮะ Doppelzoner Mastery นะครับซึ่งอันเนี้ยดีมากๆนะครับจะเพิ่มดาเมจเป็น2เท่านะฮะโอกาสติด 25%แต่ว่าจะลดเดฟลง 5% ด้วยนะครับอันนี้สับคลาสนี้จะเป็นสับคลาสที่ 5 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะใช้เทียร์เจมนะครับในการอัพสกิลนะฮะตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้โฟกัสแค่2สกิลก็พอนะครับส่วนสกิลอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวมันจำเป็นจะต้องอัพนะฮะแต่ว่าอัพแค่เป็นทางผ่านไปถึงแรงค์ถัดไปก็พอนะครับสกิลแรกนะฮะและสกิลเดียวเลยนะฮะที่เป็นสกิลโจมตีนะของคลาสนี้ก็คือชายแทโฮนะครับที่จะแนะนำส่วนสกิลอื่นนะข้ามไปเลยนะครับสกิลนี้นะฮะจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของนักดาบแล้วนะครับเป็นทั้งสกิลที่ดาเมจแรงที่สุดแล้วก็เป็นสกิลที่บัฟแรงที่สุดเช่นกันนะฮะก็ส่วนของบัฟเนี่ยก็จะมีเพิ่ม PS 30% นะครับแล้วก็ PS Damage อีก 50% นะครับรวมถึงมี CC ด้วยติดสตันได้ส่วนอีกหนึ่งสกิลที่แนะนำให้อัพเอาไว้เลยนะครับก็คือตรงนี้ฮะเป็น Passive นะครับที่ไม่ต้องเลือกมาใช้นะฮะมันจะได้ค่าคอนฟรีๆเลย 10% นะครับคือสกิลนี้ฮะ Body Training และคลาสปลายทางสุดท้าย Barbarian กับคลาส 6 ของเรานั่นเองครับนี่คือคลาสที่เรียกได้ว่ามาช่วยพลิกชีวิตชาวนักดาบเลยก็ว่าได้นะฮะหลังจากที่เราโดนบูบี้เรื่องดาเมจมานานนะฮะสกิลที่โฟกัสนะครับเริ่มจากสกิลโจมตีอันนี้นะฮะ Stomping Kick นะครับสกิลโดดทืบทำดาเมจแบบเดือดๆเลยนะครับพร้อมกับมี CC ทำให้ศัตรูปลิวขึ้นไปบนฟ้า50 เมตรนะฮะอันนี้เวอร์จัดนะเหมือนอัดอั้นนะนะฮะแล้วก็อีกอันนึงนะครับเฟรนซี่นะฮะอันนี้เป็นสกิลบัฟนะครับซึ่งนะฮะบัฟนี้เดือดมากนะครับมีเพิ่มดาเมจ 30% นะครับแล้วก็คูณอีก 1.5 เท่าถ้าเราอัพมาเต็มนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีสูงสุดอีกถึง 50% นะครับแล้วก็ทำดาเมจเพิ่มเติมอีก 25% นะครับจากสกิลที่เราใช้นะฮะจะคิดเป็น1ครั้งทุกๆ3วินาทีนะครับแล้วก็ฟื้นฟู SP อีก 10% นะครับทุก3วินาทีเลยนะฮะเรียกว่าเดือดจัดๆนะฮะสกิลนี้ส่วน Passive Skill จะโฟกัสที่อันนี้นะครับ Sword Mastery PS นะฮะอันนี้จะเพิ่มเพน 10% แล้วก็เพิ่มดาเมจ PS อีก 5% นะครับสกิลนี้จะอยู่ในแรงค์2นะฮะแล้วก็ในแรงค์3นะฮะก็จะมีอีกสกิลหนึ่งคืออันนี้ฮะ War Cry Battle นะครับ Passive นี้นะฮะจะเพิ่ม Crit Rate แล้วก็ Crit Damage นะครับอย่างละ 10% ลำดับการอัพสกิลในช่วงแรกจะโฟกัส Highlander ก่อนเลยครับอัพทั้งหมดเลยก็ได้ครับเพื่อเปิด Master Class ครับด้วย Highlander เลยนะฮะแต่ว่ามันจะมีสกิลที่เราจะไม่ได้ใช้ต่อนะฮะใน Master Class เนี่ยก็จะมีทั้งหมด3สกิลด้วยกันนะ1คือ Fatal Stroke นะครับอันนี้จะไม่ได้ใช้นะฮะแล้วก็Skyliner นะฮะก็ไม่ได้ใช้เช่นกันนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยคือ มูลิเน็ตนะฮะไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันไม่พอนะฮะเปิด Master Card ก็อัพไปก่อนก็ได้ครับส่วน p e l t e s t a ก็จะเริ่มจากอัพ Passive ข้างบนแล้วก็ตั้งแต่แรงค์2มาก็จะเริ่มอัพ Task Smash แล้วก็สกิลตั้มฮิตนะครับอันนี้เอาทั้งหมดเลยทั้งแถวเลยนะฮะแล้วก็ชิลล็อกนะครับแล้วก็ถ้าจะเผื่อลงดันแล้วก็เล่นเป็นสายถึกด้วยนะฮะก็เอาไฮการ์ดไปด้วยนะครับเอาเท่านี้ก็พอส่วนเมอร์เมโลตอนแรกอัพแค่อันเดียวก่อนก็ได้ครับ Enhance Shield อันเดียวเลยนะฮะแล้วก็ถ้ามีเหลือจริงๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยมานั่งไล่อัพ Passive ข้างบนแล้วก็หมวกเขียวนะครับหมวกเขียวอย่างเดียวนะแล้วก็ Shield Train ครับใช้แค่นี้ฮะของ Doppel เริ่มต้นก็อัพ Passive ครับ Body Training นะครับเอาให้เต็มเลยนะฮะแล้วก็อัพอย่างละ1ก็ได้ครับที่เหลือนะฮะเพื่อเปิดให้ถึงแรงค์2แล้วก็จะไปโฟกัสที่ชายแทโฮนะครับในตั้งแต่แรงค์2เป็นต้นไปนะฮะแรงค์2แรงค์3นะครับชายแทโฮเอาให้เต็มเลยฮะอันนี้จะเป็นสกิลหลักเลยครับรับคลาส6 Barbarian นะครับมาถึงก็อัพอันนี้ก่อนเลยฮะ Stomping Kick ที่เพิ่มความเสียหาย 50% นะครับช่องนี้เลยอัพให้เต็มนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดแรงค์2นะครับแรงค์2เราเริ่มต้นอัพจากอันนี้ก่อน Sword Mastery PS นะครับเพิ่มเพนนะฮะแล้วก็มาตามเก็บเฟนซี่นะครับอันนี้เพิ่มความเสียหาย 1.5 เท่านะครับแล้วค่อยกระโดดไปแรงค์3อัพวอลคลายนะฮะแล้วที่เหลือก็ตามเก็บแล้วครับตามเก็บ Stomping Kick ตามเก็บเฟนซี่ครับเอาให้หมดนะฮะตรงนี้ก็เล่นได้แหละสกิลเซตเดี๋ยวผมจะทำเอาไว้เป็น3บิลนะครับบิลแรกก็จะเป็น
ก่อน 130 นะครับยังไม่มีบาร์เบเรียนนะฮะแล้วก็บิลที่2เนี่ยจะมีบาร์เบเรียนเข้ามาเติมแล้วนะครับแล้วก็บิลที่3เป็นบิลสำหรับ PVP โดยเฉพาะนะครับบิลแรกเลยนะฮะเดี๋ยวเริ่มเลยก็เริ่มต้นจาก vertical slash นะครับในสกิลคอมโบที่1นะฮะแล้วก็อันที่2เป็นสกิลทัมฮิตนะครับแล้วก็อันที่3เป็น cross cut นะครับตรงนี้สลับได้นะฮะแล้วแต่อิสระเลยนะฮะส่วนสกิลที่2นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากTask Smash นะครับส่วนข้างในเนี่ยอันนี้แล้วแต่นะค่อนข้างอิสระจะใช้ Task ก็ได้หรือว่าจะใช้ Mid Tail Hole ก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะฮะแล้วก็สกิลที่3นะครับตรงนี้จะเป็น Highland Charge นะครับฟิกเลยนะฮะสกิลที่4จะเป็น Shield Lob นะครับสกิลที่5ตรงนี้จะเป็น Chai Tail Hole นะครับใส่เข้ามาเลยนะฮะสกิลที่6ตรงนี้เราจะช่วงแรกจะใช้ Cross Guard ก่อนนะครับส่วนสกิลสุดท้ายแล้วแต่ถนัดนะฮะจะใช้การ์ดหรือแบ็กสไลด์ก็ได้นะครับผมใส่เป็นการ์ดไว้ก่อนแล้วกันนะฮะและทีนี้นะครับในส่วนของ Passive นะครับเราจะเริ่มต้นจากด็อปเปลก่อนเลยนะฮะด็อปเปลมาเซอรี่นะครับนี่ฮะแล้วก็อันถัดไปก็จะเป็นเคลมอร์นะครับแล้วก็สกิลที่3ผมจะใช้เป็น Enhance Shield นะครับซึ่งตรงเนี้ยจะได้ครบและในส่วนของ Damage ทั้ง3สกิลเนาะส่วนอีก2สกิลข้างล่างนะครับมันจะเป็นส่วนของ Defense นะฮะถ้าเอาดีๆตึงๆก็เป็น Auto Endurance ก็ได้ครับเอาแบบง่ายๆเนาะอันสุดท้ายก็เลือกเป็น Resist ก็ได้ครับมันจะถึกกว่า Guardian นิดนึงนะฮะโอเคตรงนี้ได้ละ1เซตนะผมกดเซฟไว้ก่อนปึ๊บสำหรับบิลที่ใช้ Cross Guard นะครับตรงนี้ผมจะมีทริคนิดนึงนะฮะก็คือเดี๋ยวเราจะปิดสกิลคัทวิวนะฮะเพื่อให้เราได้บัฟเพนตลอดเวลานะครับก็กดตรงนี้เลยฮะออโต้เซตอัพนะฮะแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับปิดตรงคัทวิวไว้ฮะตรงเนี้ยจะทำให้เราไม่มีการโต้กลับนะครับแล้วก็บัฟเพน 30% จะอยู่ตลอดนะฮะอันนี้ก็กดคอนเฟิร์มไปได้เลยต่อมาในบิลที่2ก็หลังจากที่เราเปิดคลาสบาร์เบเรียนมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีการหยิบสกิลมาเปลี่ยนทั้งหมด4สกิลด้วยกันนะครับสกิลแรกก็เดี๋ยวผมปรับถอดทักสแมทออกไปก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เป็น Stomping Kick เข้ามานะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยเราจะใส่ Task Smash นะครับแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ส่วนสกิลบัฟนะครับเราจะเปลี่ยนไปใช้ Frenzy นะฮะ Frenzy ก็คือความบ้าคลั่งอันเนี้ยครับใส่เข้ามาเลยนะฮะแล้วก็ตรง Passive นะครับก็จะเปลี่ยน2สกิลนะฮะ Passive เราจะใส่ Thought Mastery PS นะครับแล้วก็ War Cry นะครับเข้ามาแทนได้เลยอันเนี้ยฮะภาพนี้ก็จะเป็นเมตาแล้วครับเป็นเมตาบิลเนาะส่วนตรงเนี้ยแนะนำใช้เป็นแฟลกจะดีกว่านะครับอันนี้กดคอนเฟิร์มไปสำหรับบิลที่3นี้ผมก็จะใช้ในอารีนาใน PVP ต่างๆนะฮะก็จะเป็นบิลถึกนะครับก็จะเริ่มต้นจากเปลี่ยนชิลล็อบออกนะฮะเดี๋ยวกดปรับแต่งนี่ฮะเปลี่ยนชิลล็อบออกเอาเป็นชิลเทนแทนนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะทำบิลถึกนะครับแล้วก็เฟนซี่อันเนี้ยผมจะถอดออกนะครับแล้วก็ใส่เป็นไฮการ์ดแทนนะฮะทีนี้แพสซีฟนะครับผมเปลี่ยนยกแผงเลยนะฮะเปลี่ยนเป็นถึกทั้งหมดเลยนะครับก็แล้วแต่เลยนะฮะแล้วแต่ความถนัดแต่ผมจะใช้เป็นบิลนี้นะฮะออโต้เอนดูแรนซ์นะครับแล้วก็การ์เดียนไลน์เบเกอร์แล้วก็ชิลสไตล์นะครับชิลมาสเตอรี่ชิลสไตล์นี่ฮะรีซิตโอเคเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ได้แล้วอันนี้คือโคตรถึกแบบโคตรนะฮะหรือว่าถ้าใครจะมีปรับเปลี่ยนไปกว่านี้ก็ได้นะครับใน PVP มันไม่มีตายตัวมาครับเราลอง PVP กันหน่อยนะฮะมาเดี๋ยวเราเจอกับเมจเลยไปฮะมาแล้วครับอันดับใกล้เคียงกันนะฮะท็อป100เหมือนกันมาฮะบวกตบเมจจะไหวไหมนี่ฮะบิวถึกเลือดมันจะไม่ค่อยลดเห็นไหมมันจะลดช้าครับคือถ้าไม่ได้บิวถึกมาแป๊บเดียวตุยนะเจอเมจนะโอเคไหวไหมไหวอยู่เราไหวยังไหวฮะ32 31โอเคไหวครับเป็นไงนะฮะอันดับขึ้นจาก71เป็น46โอ้โหตบเมจว่ะครับมาเดี๋ยวลองอีกรอบนะฮะเดี๋ยวลองห้าวกับนักหอกดูบ้างนะครับมาฮะนักหอกโอ้ชื่อคุ้นๆอยู่นะเนี่ยคนเนี้ยนะมาแล้วนะฮะเราจะทนแรงดาเมจหอกไหวไหมไหวว่ายืนไหวนี่เป็นไงเห็นไหมเห็นเลือดไหมฮะเห็นเลือดไหมลดไปครึ่งเดียวเองครับนี่ฮะไหวครับไหวอยู่ฮะ
โอเคจบนะครับสแตทกับของสวมใส่ของนักดาบนะครับเราจะเน้นที่ค่าเพนเป็นหลักเลยนะฮะทำเพนให้ถึง 50% เป็นขั้นต่ำนะครับหรือว่าจะสูงกว่านี้ยิ่งดีนะฮะก็เป็น 60-70% เลยยิ่งดีนะครับเพราะว่าของนักดาบนะครับสแตทมันจะไปอิงกับค่า PS ด้วยนะครับก็เลยต้องทำเพนเนาะแล้วก็ ACC 50%เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันมีส่วนเสื้อกับถุงมือเนาะที่เป็นคลีนฮิตนะฮะแล้วก็ค่าอื่นๆนะครับก็เดี๋ยวในอนาคตนะฮะเดี๋ยวต้องทำเพิ่มก็คือส่วนของคลิเรทนะครับตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อนประมาณสัก 40% เดี๋ยวอนาคตอาจจะเพิ่มเติมก็ดีนะครับเพราะว่านักดาบเราก็มีบัฟคลิดาเมจด้วยเนาะมันก็จะได้ผลด้วยนะฮะส่วนค่าบล็อกนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ 30% บวกๆนะครับส่วนค่าอื่นๆที่จะทำให้เก่งเพิ่มขึ้นมาครับก็คือคูลดาวน์นะฮะทำลดคูลดาวน์ 25% นะครับแล้วก็ถ้าทำเผื่อไหวนะทำลดคูลดาวน์คูโป้ด้วยก็ดีครับมาช่วยกันนะฮะของสวมใส่ก็เป็นของสุดแพทนะครับพื้นฐานธรรมดานะฮะก็เป็นแหวนสร้อยบอสนะครับแล้วก็อาวุธบอสตอนนี้ทำมาใช้ดีมากนะสำหรับนักดาบแต่ว่าถ้าเป็นค่าเพนยิ่งดีนะตอนนี้ผมก็หาอยู่นะฮะตอนนี้ได้ ACC มาใช้ชั่วคราวก่อนเนาะแล้วก็ดันของขึ้นให้สุดเลยครับทานเซนต์อัพเลเวลนะครับให้ตันสุดแพทนะครับเราก็จะออโต้ดันไหวแล้วส่วนการ์ดสำหรับนักดาบก็จะเหมือนอาชีพอื่นทั่วไปนะครับเป็นการ์ดที่เพิ่มดาเมจโดยเฉพาะนะครับก็จะมีเริ่มตั้งแต่ไดนานะครับการ์ดพื้นฐานพวกนี้ควรจะต้องมีให้ครบนะฮะไดนาคอรัปเต็ดนะฮะโคลิเมเซียนะฮะแล้วก็ฮอเบิร์กนะฮะพวกนี้หาง่ายนะครับ4ใบนี้ยังไงก็ต้องครบนะฮะแล้วก็ถ้าเรานะฮะมีงบในการทำนะหรือว่าเราฟาร์มมาแล้วนะเริ่มมีงบมีไดมอนด์นะฮะแนะนำไปทำกาบิจานะครับทำกาบิจาก่อนใบแรกนะฮะแล้วก็ใบที่2ก็เลือกเอานะฮะระหว่างกาขาวกับอินเฟอร์โนแล้วแต่คอนเทนต์ที่เราชอบลงเนาะถ้าเป็นคอนเทนต์ที่เฟลโลเยอะๆที่เราลงบ่อยก็ใช้เป็นกาขาวหรือว่าถ้าเราลงดันทั่วไปนะฮะคอนเทนต์ที่เฟลโลผู้ติดตามลงไปด้วยไม่เยอะนะฮะก็อาจจะใช้เป็นการ์ดอินเฟอร์โนแทนประมาณนี้นะครับก็ดันขึ้นมาเลเวล20ได้เลยนะฮะของนักดาบปลายทางสุดท้ายทุกคนก็ต้องเลเวล20การ์ดแดง3ใบนี้เหมือนกันของสวมใส่แล้วก็การ์ดสำหรับนักดาบสายถึกนะฮะผมก็จะมีเปลี่ยนของสวมใส่3ชิ้นนะฮะก็จะเป็นถุงมือแล้วก็รองเท้านะครับวาคารีนเป็นของบอสเลยนะฮะอันนี้จะช่วยบัฟเฟโลเนาะแล้วก็สำคัญเลยนะฮะก็คือเป็นสร้อยนะฮะเป็น Dark Embrace นะฮะอันนี้ของโคตรดีนะฮะมันจะทำให้เราถึกขึ้นเยอะมากๆส่วนการ์ดก็จะเน้นสแตทของเฟลโลเป็นหลักเลยนะครับทั้งป้องกันแล้วก็โจมตีเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยจะใช้ได้ทั้ง PVP Auto Arena นะฮะแล้วก็ Lanista นะครับได้ทั้ง2ดันเลยอาชีพนักดาบตอนนี้ผมก็ลงดันออโต้ได้ไหวครบทุกดันแล้วนะครับส่วน PVP ก็สู้ได้กับทุกอาชีพไม่มีอาชีพไหนที่แพ้ทางหรือว่าแพ้ขาดเลยถ้าของไม่ห่างกันมากนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวนักดาบทุกคนนะครับรายละเอียดสกิลที่ผมใช้เป็นไกด์ในคลิปนี้ทั้งหมดผมสรุปข้อมูลเป็นหน้าเดียวให้ตรงนี้แล้วครับถ้าใครบิวตามแล้วติดอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้เช่นกันนะฮะเดี๋ยวผมไปตอบให้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนใครที่อยากเข้ามาพูดคุยกันในไลค์ก็กดติดตามกันเอาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ